วัสดีค่ะเรามาอยู่กันที่สวนสัตว์โคราชวันนี้เป็นวันขึ้นมงคลค่ะครอบครัวเราเลยพามาเที่ยวกันที่สวนสัตว์โคราชค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสัตว์ทั้งหมดหลายๆตัวเลยค่ะเดี๋ยวเราไปนะคะมาค่ะที่สวนสัตว์แดดร้อนมากเลยครับ เราคิดว่าเราควรไปเช่ารถกอล์ฟกันนะครับ ไปกันค่ะไปกันค่ะตอนนี้เราซื้อตั๋วแล้วเราจะไปนั่งรถกอล์ฟกันแล้วนะคะอันนี้เรากำลังออกไปดูสัตว์กันแล้วนะคะรถกอล์ฟออกแล้วหันมาเต่าลิงก็สามารถกัดแบบทำให้เรานิ้วขาดได้เลยนะครับตัวนี้ ตอนนี้เราเข้าโซนนู้นแล้วนะคะตอนนี้เราหาไม่เจอเลยค่ะนี่ค่ะคือดูทางนี่ไงคะเจอตัวแล้วค่ะเจอตัวแล้ว งูอะไรคะอ่านสิ งูเหรองูจงอางค่ะงูจงอาง อันนี้อนาคอนด้าเขียวนะครับตัวใหญ่มากครับมาดูกันครับนี่อันนี้เนี่ยประมาณ2 เมตรอยู่นะ2 เมตรได้อยู่นะครับโอเคอาหารที่กินก็จะเป็นพวกกระต่ายปลานกจิ้งเหลนเต่าแล้วก็กวาง เรากำลังจะข้ามสะพานไปดูสัตว์ชนิดอื่นแล้วค่ะไปค่ะ